ติดปุ่มนี้ขึ้นมาก็คือกำลังบันทึกแล้วโอเคไปเปิดแบบฝึกหัดนะครับ 4.13 นะครับ 4.13 Open File ถูกต้องครับ 4.13 อันนี้ไม่ใช่ครับมาไปที่ Document ใช่ครับแผ่นหนึ่งครับครับกด Open เลยก็ได้ป่ะมันจะได้ล็อกเลยไปที่แผ่นหนึ่งนี้ครับตรงนี้ครับแล้ว Open ครับครับผมเลื่อนลงมาบทที่ 4แบบฝึกหัดบทที่ 4ใช่ครับ Open ครับนะครับเปิดเลื่อนมองมาฟืบ4.13 นะครับตัวนี้นะคลิกตัวนี้ฮะตัวนี้นะไม่ฮะตัวนี้นะเดี๋ยวนะนิดนึงทำไม Open นี้อ๋อโอเคมาไฟล์ปักน้ำไฟล์แล้วก็ Open ครับ Open ธรรมดาโอเคได้ครับเมื่อกี้อาจจะกด Open อีกตัวหนึ่งก็ได้ 4.13 4.13 เริ่มลองเมาส์มาลงมาครับอันนี้มี4 จุดมีครับนี่ครับตัวสีดำนะครับใช่ครับครับผมโอเคครับคำสั่งนี้คือคำสั่งพิมพ์คำสั่งตัดเส้นนะครับคำสั่งพิมพ์จะคล้ายๆคำสั่งลบแต่ว่าจะลบเฉพาะส่วนที่บริเวณที่เราคลิกนะครับไปที่ modify ครับเลื่อนมองที่ modify ปุ๊บครับผมเลื่อนมองลงมาตรงคำสั่ง trim นะครับ trim ครับผมเลื่อนเมาส์ไปตรงไหนก็ได้นะครับข้างนอกเนี่ยบริเวณข้างนอกนะครับข้างนอกครับคลิกขวาก่อนครับผมคลิกขวาเนี่ยมันจะเป็นการตั้งให้โปรแกรมเนี่ยช่วยเราคำนวณพื้นที่หรือว่าจุดตัดเลยคำสั่งพิมพ์มันจะตัดธรรมดาไม่ได้มันจะต้องมีการเลือกเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3ถึงจะตัดแต่ถ้าเราคลิกขวาเลยปึ้งมันจะโยนหน้าที่รับผิดชอบนี้ให้กับโปรแกรมจะต้องคำนวณให้มาให้ฉันเองเวลาฉันเลื่อนเมาส์ไปยังจุดที่ต้องการตัดเราเลื่อนมาจุดนี้ก่อนนะครับจุดแรกนะครับตรงมุมนี้นะครับเส้นนี้นะครับให้ตรงเส้นนะครับตรงเส้นนี้นะครับใช่ครับเห็นไหมฮะพอเลื่อนมองปุ๊บมันจะโชว์ให้เห็นเลยว่าตัดได้ก็คือ delete เราคลิกซ้าย1 ครั้งครับตัดนะครับจุดที่2ตรงนี้นะครับใช่ครับตัดครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับมุมนี้ฮะจุดนี้กดสกอร์ตรงกลางค้างครับเลื่อนขึ้นครับผมถูกต้องครับเส้นนี้นะครับเส้นนี้ก่อนครับผมใช่ครับคลิกแล้วก็เส้นนี้ครับครับผมแล้วก็เส้นนี้ครับครับเดี๋ยวหยุดนิดนึงมันจะมีจุดที่จะทำให้เราสับสนหยุดจุดหนึ่งนะครับป้าลองพิมพ์ u enter นะครับ u enter แล้วก็ u enter อีกครั้งนึงครับ u ครับ enter u enter พอครับตอนแรกที่เราคลิกตัดเส้นนี้ไปแล้วใช่ไหมครับสมมติเราตัดเส้นนี้ไปแล้วครับปุ๊บแล้วเรามาตัดเส้นนี้ลองเลื่อนเมาส์ลงมาครับใช่ครับคลิกครับแล้วเลื่อนเมาส์มาเส้นนี้ตัดไม่ได้เนื่องจากเส้นมันลอยอยู่บริเวณนี้มันจะไม่ตัดทันทีเส้นที่มันตัดความหมายของมันก็คือเส้นเป็นวงกลมต่อเนื่องอย่างนี้นะครับตัดเพราะมันมีเส้นเบรกอย่างนี้ตัดเพราะมันมีเส้นเบรกนี้ถ้าเราตัด1 2 3ตัดได้แต่ถ้าตัด1 2เราตัดนี้ตัดไม่ได้นะครับอันนี้คือจุดที่จะเป็นจุดบอดของเขาดังนั้นถ้าเป็นเส้นนี้ปุ๊บส่วนใหญ่เราก็จะกด escape ไปนะถ้าคลิกปุ๊บแล้วก็ delete ออกก็เหมือนกัน escape 1 ครั้งก่อนกดคลิกปุ๊บคลิกที่เส้นครับคลิกเลยแล้วก็ delete ครับกดปุ่ม delete คือเส้นถ้ามันหลุดจากตัวอื่นแล้วมันจะไม่ตัดแต่ถ้าตัดตามสเต็ปที่ถูกต้องนับ1 2 3ไล่ตัดได้นะครับไล่ตัดได้นี่คือคำสั่งพิมพ์ครับไปดูใหม่นะครับเราจะลองดูอีกชุดนี้นะครับไปที่ modify ครับ modify แล้วกดพิมพ์ครับผม
คลิกขวา1 ครั้งนะครับทุกครั้งนะครับให้มันติดอัตโนมัติเลยแล้วก็ค่อยตัดครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับแบบนี้เลยนะครับตามตัวอย่างที่เขากำหนดให้นะครับซูมมาดูนี่นะครับนี่คือลักษณะการตัดทิมนะครับประมาณนี้โอเคเอออกไปครับครับผมไปดูคำสั่งต่อบ้างคำสั่งต่อนะครับอันนี้คือคำสั่งตัดนะครับคำสั่งต่อก็ไปเปิดไม่ฮะเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาก่อนป้าครับผม นี่ปิดก่อนนะคะ ปิดไปได้เลยครับไม่ต้องเซฟนะครับคำสั่งต่อนะครับ 4.14 นะครับตัวแบบฝึกหัดนะครับ 4.14 เริ่มมาครับ 4.14 ตัวนี้ฮะโอเคโจทย์เขาตั้งมาเส้นสีแดงนี่คือเขาให้เราต่อตามตัวอย่างนี้แต่ถ้าดูเส้นสีน้ำเงินมันมีจุดขาดอยู่ลักษณะการต่อเนี่ยเมื่อกี้คือคำสั่งตัดอันนี้คือคำสั่งต่อเวลาเราเลื่อนเมาส์ไปเนี่ยมันให้ค่อนไปทางจุดที่จะต่อนะครับให้ค่อนไปทางจุดที่จะต่อมันถึงจะต่อนะครับไปที่ modify ครับปึ๊บ modify นะครับแล้วก็มาที่คำสั่ง extend ต่อจากทิมนั่นแหละครับป้าคลิกขวาทุกครั้งครับจากนั้นคลิกตรงปลายเส้นที่จะต่อมันจะโชว์ให้เห็นงานก่อนเลื่อนไปให้โดนไม่เลื่อนไปให้โดนครับนั่นแหละครับคลิกครับครับผมเห็นไหมฮะคือถ้าเรายังไม่คลิกเนี่ยเราเลื่อนไปปุ๊บมันจะโชว์เป็นเส้นตัวอย่างมาให้ดูก่อนว่าตรงนี้แม่ที่คุณจะเอาถ้าเอาก็คลิกเลยอะไรเงี้ยนะครับคือยังไม่ได้คลิกแค่เลื่อนไปปุ๊บนี่ฮะเห็นไหมฮะถ้าใช่คลิกเลยครับโอเคจุดนี้นะครับนี่นะฮะต่อเลยครับต่อไปเลยต่อผิดไม่ต้องกลัวนะครับต่อผิดก็ไม่เป็นไรนะครับต่อผิดไม่เป็นไรนะครับคำสั่งนี้ไม่เป็นไรต้องเส้นนี้ครับถูกต้องครับคลิกครับไม่ฮะอย่าให้มันเลอะดิฮะคลิกเฉพาะเส้นตัวเดียวคลิกเฉพาะตัวเส้นครับคลิกเฉพาะเส้นเฉพาะตัวนั่นแหละฮะมันถึงจะยืดออกมาให้วงกลมครับวงกลมตัวอย่างนะคลิกที่วงกลมก่อนครับผมอีกฝั่งหนึ่งใช่นะครับต่อครับถูกต้องครับโอเคทีนี้ป้าดูอย่างนี้นะครับวงกลมตัวเนี้ยมันจะต้องขาดแต่ของป้าไม่ขาดเห็นไหมฮะคำสั่งนี้สวิตช์สลับมันอยู่ที่ปุ่มชิปกดปุ่มชิปค้างครับปุ่มชิปค้างครับผมกดปุ่มชิปค้างแล้วเลื่อนมองไปตัดตรงจุดนั้นเลยฮะจุดที่ต้องการจะตัดมันจะกลายเป็นคำสั่งทิมเองคลิกซ้ายครับนั่นแหละนะครับมันจะคิดว่าตัวเองเป็นคำสั่งทิมครับเมื่อกี้คำสั่งทิมใช่ไหมคำสั่งทิมเมื่อกี้ก็เหมือนกันถ้ากดปุ่มชิปค้างแทนที่มันจะตัดมันต่อเลยปุ๊บสวิตช์มันอยู่ที่คำสั่งชิป2ตัวนี้ตัดกับต่อเนี่ยอันนี้สวิตช์มันสลับกันอยู่ตรงนี้นะครับคือกดปุ่มชิปค้างปุ๊บไอ้นี่ต่อเลยครับนะครับมันจะใช้คู่กันอยู่ถูกต้องครับถ้าใช้แค่คำสั่งเดียวก็ได้บางคนถนัด extend ไม่ใช้พิมพ์ตัดกดชิปค้างต่อตัดกดชิปค้างต่อคือเหมือนการ extend เนี่ยถ้าต่อไปปุ๊บต้องการตัดก็กดชิปค้างก็ตัดคือมันทำงานสลับกันนะครับมันเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในนี้ของมันนะครับโอเคนะฮะเราปิดออกไปนะครับปิดไปฝั่งนี้ออกไปดูตัวถัดไปนะครับไปดูตัวถัดไปคำสั่ง chamfer คำสั่ง chamfer คำสั่ง chamfer นะครับในหัวข้อ4จุดนี่ฮะ4จุดนะครับเลื่อนมาอีกครับเมื่อกี้ 4.1 อันนี้แหละไม่ฮะเลื่อนมาครับเลื่อนขึ้นโอเคนี่ฮะเดี๋ยวนะ 4.17 ครับตัวนี้ครับ4.17 นะครับคำสั่งนี้เรียกว่าคำสั่ง chamfer นะครับเป็นการตัดเหลี่ยมนะครับตัดเหลี่ยมโจทย์เขาตั้งมาแบบนี้นะครับให้เราตัดภาพด้านซ้ายมือให้เป็นตามตัวอย่างสังเกตดูนะครับ chamfer เนี่ยมันจะรับค่าอยู่2ค่าที่รับให้กับมันคือค่าdistance หรือว่า d1 หรือว่า d2 เนี่ย d1 d2 มันจะมี2ค่านะครับเราเลื่อนมองไปดูนะครับที่เมนู modify นะครับครับผมchamfer ครับ chamfer ใช่ครับป้าดูอย่างนี้นะครับของผมนี่จะเห็นชัดกว่าบรรทัดคอมมาของป้ามันก็จะโชว์แต่ว่ามันจะไม่โชว์ชัดเพราะมันมอนิเตอร์มันเล็กมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับมีค่าอยู่ตรงนี้นะ
นะครับค่าจะมีพวก d distance เนี่ยนะครับซึ่งเขาจะกำหนดไว้เราจะพิมพ์มองง่ายๆนะครับพิมพ์ d พิมพ์ตัว d เลยครับกดโปรเมเตอร์ครับปึ้งแล้วป้อนค่า5นะครับ5แล้วกดโปรเมเตอร์แล้วก็5อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็โปรเมเตอร์ครับครับผม5 enter 5 enter เนี่ยมาจากไหนคือตัวอย่างของเขาเนี่ยเช็คมาแล้วมันคือระยะนะครับจากนี่มาถึงขอบเนี่ยคือ5จากนี่มาถึงขอบนี่คือ5แล้วมันก็จะตัดเลยฟึ๊บแต่ผมจะสาธิตให้ดูแบบนี้นะครับลิเนียร์ค่า5เมื่อกี้มาจากไหนมาจากตรงนี้นะครับนี่คือระยะจากนี่มาถึงนี่5นะครับแล้วก็ระยะจากนี่มาถึงนี่คือ5เห็นไหมครับไอ้5 enter ตัวแรกนี่คือ5 enter นี้ตัวที่2 5 enter นี้ดังนั้นเวลามันวัดงานจากขอบงานมาที่5จากขอบงานตรงนี้เข้าไปที่5จากตรงนี้ไปที่5แล้วโปรแกรมก็จะล็อกเลยก็ตัดปุ๊บจากรูปเหลี่ยมตัวนี้มันก็จะสมมุติปุ๊บเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้พอได้ปุ๊บป้าพิมพ์ mu ครับพิมพ์ mu หมายถึงอะไร mu หมายถึง multiple u enter ครับ mu หมายถึง enter เพราะเราต้องการจะตัดหลายๆครั้งถ้าไม่พิมพ์ mu มันคลิกครั้งเดียวคลิก1คลิก2ปุ๊บโปรแกรมก็จะออกไปใหม่ป้าก็ต้องกระโดดเข้ามาที่ modify อีกทีนึงแล้วก็มา chamfer ใหม่ซึ่งมันจะเสียเวลาใช่ไหมครับดังนั้นตัวเนี้ยถ้าเราพิมพ์ mu หรือคลิกตัวเนี้ยนะครับ ของป้ามันคลิกไม่ได้เพราะว่าฟังก์ชันมันคนละอย่างกันเราต้องพิมพ์ mu เข้าไปนะครับจากนั้นเราก็เลื่อนมองมาเลยมามุมตรงนี้นะครับมุมนี้ครับป้าซูมขึ้นมานิดนึงซูมขึ้นครับโอเคมุมนี้นะครับคลิกเส้นนี้ก่อนนะตรงนี้ครับตรงนี้ฮะใช่ครับคลิกก่อนครับคลิกซ้ายเลื่อนมาคลิกซ้ายตรงนี้ครับถูกต้องครับคลิกครับมันก็จะหายไปถ้ามันไม่หายเหมือนของผมแสดงว่าฟังก์ชันของโปรแกรมไม่ได้มีการตั้งค่าจริงๆมันต้องหายเหมือนของป้ากรณีนี้เดี๋ยวดูเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะครับกรณีนี้ถ้าตัดแล้วปุ๊บมันไม่หายตัวนี้ไม่หายแต่มันสร้างเส้นใหม่มาเกิดจากฟังก์ชันทีมตัวนี้นะครับซึ่งปกติมันต้องถูกตั้งเป็นทีมแต่ของผมเนี่ยมันเมื่อกี้ตัวด้านบนมันตั้งเป็นโนทีมดังนั้น2ตัวนี้ไม่หายจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้บางครั้งถ้าเจอในกรณีนี้แบบไปใช้เครื่องคนอื่นแล้วตัดเฮ้ยทำไมของฉันตัดหายตัวนี้มันไม่หายฟังก์ชันมันอยู่ตรงทีมแล้วก็ทีมกับโนทีมถ้ามันถูกล็อกไว้เป็นโนทีมปุ๊บมันจะไม่ตัดตรงนี้ออกนะครับเห็นไหมฮะต้องตั้งไว้เป็นทีมถึงตัดออกนะครับดังนั้นอันนี้จะได้ไม่ต้องก็มากดข้างล่างตั้งเป็นทริมเฉยๆใช่ครับแต่โดยปกติมันจะไม่มีแหละเครื่องของป้าเนี่ยมันจะไม่ถูกมันจะไม่เลอร์อยู่แล้วแหละนะครับเสร็จแล้วปุ๊บป้ามากดต่อนะครับเห็นไหมฮะมันยังไม่ออกจากคำสั่งนะกดต่อนะครับปุ๊บครับผมนั่นแหละมันก็ตัด555นะครับเสร็จปุ๊บกด escape ออกไปครับปึ้งครับผมทีนี้เคาะ space bar 1 ครั้งคำสั่งเดิมครับปึ้งแล้วเราพิมพ์ d เข้าไปใหม่นะครับเดี๋ยวนะครับป้า space bar ก่อนนะปึ๊บโอเคเสร็จปุ๊บป้าพิมพ์ d เหมือนเดิมครับพิมพ์ d เข้าไปใหม่พิมพ์ d ก่อนนะครับ d enter ครับ d enter นะครับเสร็จปุ๊บป้อน10ครับเปลี่ยนค่าต้องกดใหม่ทุกครั้งป้อน10 enter 10 enter 2 ครั้งครับ10 enter อีกครั้งนะครับครับผมหมายถึงว่าฝั่งด้านนี้ไอหัวใหญ่ของเขาเนี่ยมันเป็น10ไม่ใช่5ดังนั้นเราก็ต้องตัด10 enter 10 enter เหมือนกันพิมพ์ mu เหมือนกันนะป้า mu กด enter เพื่อให้มันทำซ้ำหลายๆครั้งไม่ใช่ให้มันกระโดดออกจากคำสั่งเลยป้าเลื่อนมองมาตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดเลยใช่ครับคลิกให้โดนก่อนนะฮะคลิกให้โดนก่อนปึ๊บมันจะเรืองแสงก่อนใช่ครับครับป้าถูกต้องครับคลิกปุ๊บครับผมนั่นแหละมันก็จะตัดตามนี้นะครับแต่ทีนี้คำถามเกิดขึ้นมาแล้วเราจะรู้ได้ไงถ้าสมมุติว่าเขาตั้งเป็น D1 เนี่ยเท่ากับ20 D2 เท่ากับ40แบบไม่เท่ากันเลยแล้วเราจะไปคลิกตรงไหนก่อนเราจะรู้ได้ไงนะครับเหมือนกับตัวอย่างที่เราเห็นนี่นะฮะคำสั่งสุดท้ายเนี่ยแชมเฟอร์แต่ว่ามันไม่เท่ากันนะไม่ใช่45เราจะมีจุดแง่คิดยังไงมุมมองยังไงในการเลือกใช้ตัวนี้มาดูกันนะครับกด escape ออกไปก่อนครับผมเคาะ space bar 1 ครั้งครับผมจากนั้นพิมพ์ d แล้วก็ enter ครับ
ครับถ้าคือมันเป็นอย่างนี้ป้าดูอย่างนี้นะครับถ้ากำหนดมาแล้วว่า dimension ของจุดนี้นะครับ dimension ของจุดนี้นะฮะเท่ากับดูนี้นะครับอันนี้คือ20เห็นไหมครับตัวนี้คือ40แสดงว่าค่า d1 กับ d2 เนี่ยมี2ตัวแล้วไม่ใช่เท่ากันแล้วขึ้นอยู่กับว่าป้าป้อนตัวไหนก่อนป้าต้องไปคลิกมุมนั้นก่อนถ้าป้าป้อน d1 10 d2 40เวลาป้ามาคลิกป้าต้องมาคลิกมุม20ก่อนคลิกเส้นนี้ก่อนแล้วค่อยมาคลิกเส้นนี้มันถึงจะตัดตามนี้ถ้าป้าสลับมาคลิกนี้ปุ๊บมันจะเออร์เลอร์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราดูกันตอนนี้ของป้าอันนี้อยู่นะฮะอยู่ในคำสั่งอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวของผมขอตั้งนิดนึง d enter นะครับ20 enter แล้วก็40 enter คราวนี้ไม่ต้องกด multiple นะฮะป้าพิมพ์20ก่อนดีใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะป้ากดพิมพ์แล้วฮะดีป้อนเลยครับป้อนค่าได้เลยดีไม่ป้อนค่า20ครับใส่20เลยใช่ครับ enter ครับแล้วก็40ทีนี้ป้าป้อน20ก่อนถูกต้องไหมครับป้าต้องมาคลิกมุม20ก่อนระยะ20ตรงนี้ครับคลิกครับแล้วก็มาคลิกมุม40เห็นไหมฮะคลิกครับสมมุติว่ากด u enter ครับ u enter สมมติว่าไม่ทำล่ะ u ครับผม enter ครับไม่เป็นไรครับไปที่ modify แล้วก็ chamfer ใหม่ modify ครับ chamfer ใหม่นะครับมันรับค่า20มาแล้วป้าลองคลิกมุมนี้ก่อนมันรับค่า20กับ40มาแล้วแต่ป้าลองคลิกมุม40ก่อนปุ๊บแล้วไปคลิกมุม20นะฮะไม่ใช่อันนี้ก็คือสมมติว่าเราออกเอาใหม่นะฮะกดตรงนี้ใหม่เมื่อกี้พิมพ์ u enter โทษทีถ้าพิมพ์ u enter เมื่อกี้มันจะย้อนกลับแล้วค่ามันจะเป็นค่า5ไม่ใช่ค่า20กดใหม่นะครับ escape ออกไปก่อน escape ไปก่อนspace bar 1 ครั้งครับนะครับแล้วพิมพ์ d enter ป้อน20ก่อนนะครับ20 enter แล้วก็40 enter ครับแต่ป้ามาคลิกมุม40ก่อนลองเริ่มมาคลิกมุม40ก่อนมุมนี้นะครับข้างล่างปุ๊บแล้วไปคลิกมุม20เห็นไหมฮะมันจะเออร์เลอร์อะไรคือมันแทนที่มันจะตัด20ตรงนี้ก่อนแล้วมา40ตรงนี้ตามตัวอย่างนะครับอันนี้คือสเต็ปเรายังไม่ได้คลิกเรายังไม่ได้คลิกนี้นะฮะเสร็จปุ๊บเดินมาออกมาครับเดินมาก่อนกด escape ครับแล้วก็เคาะ space bar 1 ครั้งครับคลิกใหม่ได้เลยฮะมันรับคำสั่งนี้อยู่แล้วนะครับไม่ฮะป้าต้องไปคลิกมุม20เลื่อนมองออกมาใหม่ escape ก่อนเวลาจะออกแล้วเคาะ space bar ใหม่แล้วไปคลิกเส้นข้างบนก่อนใช่นั่นแหละนะครับคือถ้าเราไปคลิกไม่ถูกมันยังไม่มันโชว์ตัวอย่างให้ดูก่อนอยู่แล้วนะครับโชว์ตัวอย่างให้ดูก่อนที่เราจะตัดสินใจผิดพลาดนะครับประมาณนี้นะครับปุ๊บนี่คือคำสั่ง chamfer ตัดเหลี่ยมทีนี้มาดูในส่วนของการสร้าง R นะครับเราเรียกว่าเป็น R คือทำส่วนโค้งอันนี้คือทำเหลี่ยมถ้าตัดเหลี่ยมมาดูทำส่วนโค้งบ้างนะครับปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับปิดนี้ไปก่อนครับผมไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องเปิดแบบหักหัวข้อนี้จะลองเขียนคำสั่งที่เราเรียนมาแล้วไปที่เมนู draw ครับ draw ครับผมไปที่ rectangle ครับนั่นนะครับนั่นนะฮะ rectangle เสร็จปุ๊บนะครับคลิกซ้าย1 ครั้งแล้วก็เลื่อนมาออกมาตรงไหนก็ได้นะครับพิมพ์ d กด enter ครับแล้วป้อนค่านะครับป้อนค่าเราจะป้อนค่า50กดปุ่ม enter ครับตามด้วยค่า20กด enter ครับไม่เป็นไรครับผิดทำไงฮะdelete ตัวนี้ไปครับ delete ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่20เข้าไป20enter ครับปึ้งมันจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนาด50กว้าง50กว้าง20ยาว50ให้เราคลิกซ้ายก่อน1 ครั้งคลิกซ้ายนะครับปึ้งมันก็จะวางทีนี้ซูมขึ้นมานะครับซูมขึ้นมาแบบนี้นะครับการซูมขึ้นมา
โอเคนะครับ เราจะได้ดีเทลตรงนี้เสร็จปุ๊บทดลองสร้างนะครับ รูปหลายเหลี่ยมไปที่เมนู draw เดิม draw ครับผม polygon อยู่ด้านบนของ rectangle นั่นแหละ polygon ธรรมดานะครับไม่ใช่ polygon 3D polygon ครับลงมานั่นแหละครับคลิกครับป้อนค่า8เลยครับเราต้องการสร้าง8เหลี่ยมกด enter ครับเลื่อนเมาส์ลงมาตัดชิ้นงานเนี่ยมันจะเกิด geometric center อยู่ตัดให้โดนเส้นก่อนป้าเลื่อนมองไปผ่านเส้นแบบนี้เลื่อนผ่านอยู่นี่ผ่านเส้นนะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเกิดแล้วครับผมคลิกที่ geometric center ครับแล้วเลื่อนเมาส์ออกมาเราจะคลิกที่ค่า i คลิกตัว i นะครับสมการ i นะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมาครับป้อนค่า5ครับ5กด enter enter ครับมันจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาในลักษณะนี้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฝึกใช้แบบแบบนี้กันก่อนอื่นผมต้องการให้ตัดนะครับโดยการใช้โหมดทิมไปที่คำสั่งทิม modify แล้วก็ทิมครับที่เราเรียนมาแล้วทิมคลิกขวาอัตโนมัติตัดเลยครับตัดเส้นนี้ก่อนนะนี่นะฮะครับผมถัดมาตรงนี้นะครับครับผมถัดมาตรงนี้นะครับครับผมถัดมาตรงนี้นะครับS เฉียบออกไปเห็นไหมฮะนี่คือคำสั่งทิมนะมาไล่ตัดทีละสเต็ปนะครับปุ๊บตัดได้ครบทีนี้เรามาดูคำสั่งในการสร้างขอบจากปกติขอบเหลี่ยมเราต้องการให้มันสร้างขอบโค้งลบเหลี่ยมเป็นโค้งมูลปุ๊บคำสั่งตัวนี้ง่ายๆนะครับไปที่ modify นะครับครับผมเลื่อนเมาส์ลงมาตรง fillet ครับ fillet นะครับ fillet ใช่ครับต่อจาก chamfer เลยครับป้านั่นแหละนะครับต่อจาก chamfer เสร็จปุ๊บนะครับ fillet เนี่ยป้อนค่าตัวเดียวเลยป้อน r ครับ r พิมพ์ r เข้าไปครับ r นะครับกดปุ่ม enter ครับแล้วป้อน r หรือว่าความโค้งมนที่จะให้มันในที่นี้เราจะทดลองป้อนที่5ครับ5กด enter ครับปึ้งพอนะครับจากนั้นป้าพิมพ์นะฮะ mu เหมือนเดิมครับทำซ้ำคำสั่งเดิมหลายๆครั้ง mu enter ครับเสร็จปุ๊บป้าคลิกตรงมุมนี้ก่อนครับต้องการให้มันลบเหลี่ยมเส้นที่1เส้นที่2เห็นไหมฮะทำโค้งให้เลยครับผมถูกต้องครับนั่นแหละครับผมถัดมาฝั่งนี้ครับใช่ครับถัดมาฝั่งนี้ครับใช่ครับเห็นไหมฮะลบเหลี่ยม r คือ r 5ที่เราตั้งไว้ถูกต้องไหมครับทีนี้คำสั่งลบเหลี่ยมเนี่ยยังถ้ากดปุ่มชิปค้างครับมันจะกลายเป็นคำสั่งต่อเส้นแต่จะต่อเส้นดีกว่า extend ป้ากดเส้นที่1ครับด้านบนเส้นนี้นะฮะคลิกครับแล้วมากดเส้นที่2ตรงนี้เห็นไหมฮะมันจะพุ่งวิ่งชนให้เลยอัตโนมัติ2เส้นคลิกครับแล้วก็คลิกเส้นเดิมต่อเลยฮะปุ๊บตัวนี้ก่อนครับผมแล้วมาคลิกเส้นนี้ปุ๊บครับคลิกเส้นนี้มาต่อที่เส้นนี้นะครับเส้นนี้มาต่อที่เส้นนี้ครับผมนั่นแหละอันนี้ก็เหมือนกันเวลาเขาระเบิดชิ้นงานออกแล้วต้องการจะสร้างเหลี่ยมนี่คือการแก้ไขเลยนะครับชิปไว้ใช่ครับคือคำสั่ง fillet เนี่ยมันจะดึงเอา2เส้นไปพุ่งชนกันในตำแหน่งที่จะต้องชนกันมันจะเอาไปชนกันในตำแหน่งที่ชนกันคือโดยปกติไม่มีคำสั่งไหนทำได้นอกจาก fillet นอกเหนือจากทำโค้งนะฮะนอกเหนือจากมันสร้างโค้งให้คำสั่งนี้ก็จะมีคำสั่งหลายๆคำสั่งเนี่ยแบบเบสิกพื้นฐานมันจะต้องมีคำสั่งซ้อนอยู่ข้างในอีกคนที่ใช้คล่องเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าใช้แค่คำสั่งเดียวทำไมทำได้หลายอย่างมันมีคำสั่งซ้อนอยู่นะครับซึ่งแต่เราจะเจาะลึกลงไปเยอะๆมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเราอยู่ในช่วงเริ่มต้นการเรียนรู้นะครับนี่คือคำสั่ง fillet นะครับทำโค้งแล้วก็ยังต่อเส้นได้นะแต่ไม่ใช่ต่อแบบ extend นะคือดึง2เส้นชนกันได้เลยนะครับโอเคนะครับไปดูถัดไปนะครับการหมุนชิ้นงานเมื่อกี้เราเรียนมาแล้วนะฮะในส่วนของ rotate แล้วก็ move คราวนี้
มาดูตัวแบบฝึกหัดนี้นะฮะปิดตัวนี้ออกไปก่อนครับปิดออกไปก่อนครับผมต้นเซฟปิดออกไปอีกทีนึงนะฮะปิดไปก่อนต้นเซฟครับมันออกจากโปรแกรมไม่เป็นไรเปิดเข้าไปใหม่ครับเปิดเข้าไปใหม่ตัวข้างล่างครับถูกต้องครับแล้วก็กดตัวนี้ครับ paper ตัวนี้ทุกครั้งก่อนนะครับแล้วกด open ครับแล้วค่อยไปเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะครับแบบฝึกหัดตัวนี้อยู่ใน4.20 4.20 นะครับ 4.20 นี่ฮะโจทย์เขาตั้งมาให้ป้าโรเตทหมุนตัวนี้นะครับให้ตั้งตรงแล้วมูฟลงมาใส่ตำแหน่งนี้ตามตัวอย่างนะครับนี่นะฮะดังนั้นคำสั่งนี้ถ้าจะต้องใช้อย่างน้อยนะครับ1 โรเตทก่อนแต่โรเตทเนี่ยจะต้องเป็นการโรเตทแบบ reference เท่านั้นเพราะเราไม่ทราบองศาว่ามันตั้งอยู่กี่องศาถึงจะให้มันพลิกกลับมาที่มุม90 องศานะครับพอตั้งได้90 องศาเสร็จปุ๊บค่อยใช้คำสั่ง move คลิกมาดังนั้นคำสั่ง align ที่เรากำลังจะเรียนเนี่ยมันรวมเอาคำสั่ง rotate แล้วก็คำสั่ง move มาอยู่ด้วยกันใช้งานง่ายๆนะครับมาดูกันว่ามันทำงานยังไงไปที่ modify ตรงนี้ครับฟังก์ชัน modify เลื่อนลงมาตรง 3D operation ครับ 3D operation ล่างสุดครับป้า channel สุดท้ายครับผมแล้วป้าเลื่อนเมาส์ขึ้นไปตรงคำว่า align ครับalign ตัวที่3ครับใช่ครับ align คลิก align ปึ้งนะครับป้าคุมตัวนี้เลยฮะคุมแบบนี้นะครับครับผมคุมเลยลงมาอีกครับให้มันพ้นคลิกซ้ายครับจากนั้นคลิกขวาเสร็จปุ๊บป้าซูมเข้ามานะครับซูมเข้ามานิดนึงซูมเข้ามาครับซูมใหญ่ๆนิดนึงป้าคลิกมุมนี้นะครับเหลี่ยมนี้ออกมานะครับเหลี่ยมที่จะแท็กนะฮะเหลี่ยมนี้ฮะขึ้นอีกครับปื๊ดนั่นแหละครับตรงนั้นครับคลิกครับลากมาใส่เหลี่ยมนี้ฮะครับผมคลิกครับแล้วก็คลิกอีกเหลี่ยมนี้ฮะใช่ครับครับผมลากมาที่เหลี่ยมนี้ครับกดปุ่ม enter ครับกด yes ครับเลื่อนลงไป yes ครับเห็นไหมฮะไวถ้าเราใช้คล่องๆอันนี้ไม่ต้องไปหมุนที่เสียเวลาไม่ว่าจะอยู่ไกลระยะทางไม่เกี่ยวเลยอยู่ไกลขนาดไหนก็ช่างหมุนปุ๊บล็อกเสียบปุ๊บทำไมมันต้องถาม yes ปกติคำสั่งนี้มันจะต้องรับเงื่อนไขอย่างน้อย3ตัวป้าลองพิมพ์ u enter นะครับผมจะให้ดู u enter ครับ u enter ครับมันต้องรับเงื่อนไขอย่างน้อย3ตัวถ้าป้อนสมการให้มัน3ตัวปุ๊บมันจะไม่ถามเย็ดตัวเลยมันวิ่งชนเลยปึ้งเลยมาดูใหม่นะครับไอ้3ตัวที่ว่าเนี่ยจะต้องเพิ่มจุดไหนเข้าไปบ้างไปที่ modify เหมือนเดิมมาป้า modify ครับผมแล้วก็ 3D operation ด้านล่างนะครับไปที่ align 3D operation ก่อนนะเริ่มลงมาใหม่นะครับ3D operation ครับผมปึ๊บ align ครับคุมงานแบบนี้นะครับสเต็ปเดิมนะครับฟื้นแบบนี้นะครับครับผมลงมาอีกครับลงมาอีกครับอีกนิดนึงฮะป้าคลิกเส้นบนไม่โดนเลื่อนเมาส์กลับไปใหม่ฮะเลื่อนเมาส์กลับไปใหม่ไปคุมใหม่ครับคลิกครับอย่าคลิกค้างครับผมติดหมดแล้วครับคลิกซ้ายคลิกขวาครับป้าแท็กจุดนี้เดิมนะครับจุดนี้นะครับนี่นะฮะซูมเข้าไปใกล้ๆก็ได้ป้าซูมเข้าไปอีกนิดนึงคลิกครับครับผมลากมาแท็กจุดนี้นะครับจากจุดนี้นะครับลากมาแท็กนี่ปึ้งเมาส์ผมไม่ดีคำสั่งอะไรแท็กนะครับจุดที่2ครับคลิกเลยครับ
ทีนี้จุดที่สามเนี่ยเดี๋ยวนะผมจุดที่สามเราใช้จุดนี้นะครับนี่ครับปลายตรงนี้สูงเข้าไปนิดนึงครับสูงเข้าไปตรงเหลี่ยมนี้นะครับนี่นะครับปลายฟึบตรงนี้นะครับนั่นแหละครับคลิกครับลากลงมาใส่จุดสุดท้ายด้านล่างนี้ฮะซูมลงมาครับไม่ต้องเลื่อนครับซูมครับอีกซูมอีกครับเล็กๆครับแท็กตรงล่างๆนะครับมุมนี้ฮะใช่ครับคลิกครับเลื่อนเมาส์นิดนึงมันจะหายเส้นตัวนี้จะหายขยับเมาส์นิดนึงขยับซูมปุ๊บนิดนึงตัวนี้จะหาย ขยับซูม ใช่ฮะไอเส้นขยับจะหายไปเห็นไหมครับขอค่า3 ตัวไม่ถามเย็ดกันโนเลยล็อกชัวร์ๆเลยพอให้3 อันนะใช่ครับแต่ถ้าเรารีบเราให้แค่2 ตัวแต่ต้องไม่บังคับให้มันหมุนตามนั่นแหละบอกมันพอแล้วหมุนตามนั่นแหละประมวลผลเลยมันก็จะล็อกไปคือมันกลัวผิดไงมันก็ถามว่าชัวร์หรือเปล่าถ้าเย็ดปุ๊บมันก็ไม่รับผิดชอบนะก็คือเย็ดก็คือมันก็หมุนลงไปเลยแต่ถ้า3 ตัวนี้ไม่มีพลาดเพราะสมการมันครบมันก็พลิกเลยเสียบปุ๊บนะครับไวกว่าปกตินะครับไวกว่าเราใช้คำสั่งโรเตทแล้วก็หมุนแล้วก็เสียบเข้าไปแต่ตะกี้นี่เรากะตรงนี้ให้มันยังไงนะคะที่ว่าให้มาเส้นที่3เนี่ยเพราะยังไงเวลามันเสียบเส้นนี้มันจะชิดกับขอบนี้ฮะมันจะต้องอยู่ในแนวนี้ไอ้เส้นที่3เนี่ยคือมันต้องการแค่ว่าหาขอบให้มันอยู่ตรงขอบไหนแค่นั้นเองครับพวกนี้เป็นจุดแท็กนะฮะมันไล่สเต็ปจากตรงนี้แล้วจบเลยแต่อย่างที่บอกส่วนใหญ่ถ้าเป็นเคสลักษณะเนี้ย2 ตัวก็พอแต่ต้องบังคับมันบอกให้เย็ดเลยไปเลยอะไรเงี้ยให้มันประมวลผลเลยแล้วก็เสียบไปเลยนะครับอันนี้คือคำสั่ง align นะครับมาดูคำสั่ง export นะครับคำสั่ง export นะครับคำสั่ง export คำสั่งระเบิดนะครับผมปิดตัวนี้ออกไปนะฮะคำสั่งระเบิดเปิด Open ขึ้นมาจะเป็นหัวข้อที่นะครับ4.25 นะครับ 4.25 อันนี้ให้ดูเป็นไกด์ไลน์ด้วยนะครับ 4.25 นะครับไม่ใช่ครับป้ายังไม่ได้คลิกเลยเลื่อนมาก่อนเลื่อนมาปึ๊บเลื่อนมาครับใช่ครับลงอีกครับท้ายนะครับ4.22 แล้วมีครับนี่ฮะ 4.25 คลิกครับOpen ก็ได้ครับเรามาดูกันแบบนี้นะครับคำสั่งระเบิดเนี่ยจริงๆเนี่ยใช้งานได้เกือบทุกตัวนะครับคือมันจะแตกไฟล์ฟังก์ชันนั้นแต่ว่าฟังก์ชันนั้นก็จะหายไปเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นป้าดูอย่างนี้นะครับตัวด้านบนเนี่ยเป็นคำสั่งมัลติไลน์เวลาเขียนมามันจะเป็นเส้นต่อเนื่องกันลองคลิกดูครับเมื่อโดนระเบิดแล้วกด Escape 1 ครั้งครับเมื่อโดนระเบิดแล้วจะเป็นเส้นแบบแยกอย่างนี้ฮะลองเลื่อนมาไปคลิกดูครับผมเมื่อโดนระเบิดมันจะเป็นเส้นแยกนี้นะครับเส้นตัวนี้เป็นเส้นโพลีไลน์ด้านบนนะครับลองคลิกดูก่อนโดนระเบิดคลิกครับเมื่อโดนระเบิดแล้วจะแยกแบบนี้เห็นไหมฮะดังนั้นบางตัวระเบิดแล้วปุ๊บมันจะแตกเลยถามว่าทำไมเขาต้องระเบิดเขาต้องการใช้งานเขาต้องการผมอยากจะลบแค่เส้นนี้ออกเนี่ยถ้าผมไม่ระเบิดเนี่ยลบปุ๊บมันลบทั้งชุดเลยนี่คือความหมายของเขาดังนั้นต้องระเบิดอย่างตัวนี้เหมือนกันก่อนระเบิดก็จะเป็นแบบนี้ระเบิดเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะลบส่วนโค้งตัวนี้ได้เฉพาะทางได้มาดูการระเบิดนะครับมาดูการระเบิดแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวให้ดูการระเบิดกรณีที่จะระเบิดเนี่ยอย่างลวดลายแฮชเนี่ยมันคือลวดลายแฮชที่สร้างขึ้นมาเป็นลวดลายถ้าระเบิดเมื่อไหร่ปุ๊บไอ้เส้นเล็กๆเนี่ยอันตรายนะครับกลุ่มนี้นะฮะอันตรายเพราะว่าเวลาก๊อปไปแล้วมันหลุดมันหลงเหลืออยู่ในมันเป็นขยะในไฟล์ดังนั้นอย่างที่บอกว่าจุดไหนที่ไม่ควรจะระเบิดก็อย่าไประเบิดมันเนี่ยให้เห็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันอย่างกรณีที่ต้องบางในเวอร์ชันรุ่นเก่าเนี่ยเขาระเบิด Dimension เพราะเขาต้องการจะแก้แค่ตัวอักษรคือระเบิดเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเลื่อนเมาส์มาคลิกที่ตัวนี้ก็แก้ไขค่าสมมติว่าใส่เข้าไป900นะครับอย่างนี้นะคือลบปุ๊บผมใส่เข้าไป900แทน900กด Enter เลยนะครับคลิกนอก1 ครั้งปุ๊บมันก็จะแทนมันคือมันหลอกมันจะหลอกได้คือแก้ไขตัวเลขได้เลยแต่เวอร์ชัน2016ไม่จำเป็นนะครับ2015 2016ไม่ต้องระเบิดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย
เหมือนกันมันก็ใส่ค่าเข้าไปได้เลยเหมือนกันก็คือ9000 90นี่นะครับแล้วก็ทีนี้ปุ๊บอันนี้พยายามให้ดูว่าบางครั้งไม่จำเป็นต้องระเบิดอันนี้เวอร์ชันรุ่นเก่ามันระเบิดได้นะครับตารางรายการพวกนี้นะครับเวลาเขียนเวลาระเบิดปุ๊บแยกเลยครับเป็นเส้นเลขเส้นน้อยอันนี้ก็จะเสียหายนะครับก็จะเสียหายนะครับทีนี้มาดูการระเบิดบ้างถ้าจำเป็นต้องระเบิดก็ไปที่ modify ครับกด escape ก่อนนะครับป้ากด escape ก่อนมันคาคำสั่ง escape escape นี่ฮะด้านบนอีกทีนึงฮะครับให้มันออกจากตรงนี้จากนั้นไปที่ modify ครับผม export ตัวล่างสุดนะครับคำสั่งสุดท้ายครับตัวนี้ครับผมนะครับแล้วนะครับเลื่อนเมาส์มานะฮะในจุดที่เทสตัวนี้เลยตัว body line ครับคลิก1 ครั้งครับคลิกขวาครับระเบิดแล้วฮะไปดูเส้นครับคลิกดูเส้นฮะครับผมใช่มันจะแยกอิสระจากกันเห็นไหมฮะระเบิดแล้วมาดูตัวที่2บ้างตัวนี้นะครับกด escape ก่อน1 ครั้งไปที่ modify แล้วก็ export ครับผมระเบิดเส้นนี้ครับคลิกขวาครับเส้นที่ถูกระเบิดก็จะแยกอิสระจากกันเห็นไหมฮะประมาณนี้ครับกดระเบิดไปมันก็จะแตกอย่างนี้ดังนั้นบางตัวกู้กลับได้บางตัวกู้กลับไม่ได้อย่างเส้นแรกเนี่ยกู้กลับไม่ได้แน่จะให้มันกลับมาเป็นสเต็ปเดิมได้ไหมไม่ได้ตัวที่2เนี่ยทำได้ตัวที่3ทำได้บางตัวทำไม่ได้อย่างที่บอกว่ามันต้องขึ้นอยู่กับฟังก์ชันของแต่ละตัวคือระเบิดแล้วระเบิดเลยไงดังนั้นเวลาจะระเบิดต้องคิดดีๆก่อนนะครับเพราะมันสร้างความเสียหายครับระเบิดโอเคนะครับไปดูคำสั่งแก้ไขนิดนึง แล้วก็ทีนี้สมมติว่าเราทำลายไว้ข้างในเนี่ยแล้วเราจะไประเบิดมันเราลบลายก่อนแล้วค่อยระเบิดแล้วก็มาใส่ใหม่ได้ไหมลบลายก่อนลบไอ้ที่เป็นแฮชไรท์เนี่ยตัวแฮชนี่นะฮะหมายถึงยังไงป้าความหมายคือเราจะเปลี่ยนรูปร่างของมันเราก็เลยไประเบิดเพื่อที่จะลบมันออกอันนี้มันไม่มีเส้นระบบไม่มีฮะไม่มีครับใช่ครับเป็นแค่แฮชอย่างเดียวนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวแต่การเปลี่ยนแฮชการเปลี่ยนรูปลายแฮชเนี่ยการเปลี่ยนคือถ้าจะลบมันก็คือลบไปเลยแล้วก็ดีลิทเลยแล้วก็เอาออกแล้วก็ใส่ลายใหม่ใส่เข้าไปแค่นั้นเองนะพอดีป้าถามตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูลวดลายแฮชถ้าจะแก้ไขลวดลายแฮชนะครับป้าดับเบิลคลิกที่ตัวนี้เลยมาดูตัวนี้นะฮะซูมเข้าไปครับซูมเข้าไปนิดนึงก่อนซูมเข้าไปใหญ่ๆครับอันนี้คือลวดลายแฮชใช่ไหมฮะเราต้องการจะเปลี่ยนลายดับเบิลคลิกเลยครับตรงนั้นแหละคลิกปุ๊บ2 ครั้งนะครับสเต็ปมันค้างนิดนึงครับคลิกขอดูนิดนึงครับนี่นะฮะป้าเวลาป้าสเต็ปการกดนะครับกด escape นะครับ escape โอเคนะครับนี่คือคลิกให้ได้ปุ๊บมันจะขึ้นฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับฟังก์ชันของป้าเนี่ยฟังก์ชันใน Mac เนี่ยนะครับมันจะเหมือนฟังก์ชันใน Windows ทีนี้มาดูวิธีการเปลี่ยนมันเปลี่ยนอะไรได้บ้างเลื่อนมาตรงนี้เลยครับหัวข้อฝั่งด้านขวานะครับด้านนี้ไม่ต้องสนใจมันตัวนี้อันนี้เป็นแค่ไทป์บัญชนิดของมันนะครับไม่ต้องสนใจนะครับอันนี้ไม่ต้องสนใจครับกดข้างนอกนะครับตัวที่จะเปลี่ยนคือเราต้องโฟกัสเลยชนิดของลวดลายก็คือพาร์ทเทิร์นนี่แหละลองคลิก1 ครั้งครับนี่คือชนิดเราจะต้องทราบรุ่นนั้นว่าจะเปลี่ยนรุ่นไหนแต่ถ้าไม่ทราบเพราะไม่เคยจำตัวนี้แต่จำเฉพาะภาพเลื่อนมองมาตรงดิสเพย์ช่องเล็กน้อยเนี่ยฮะช่องนี้ฮะใช่ครับคลิกครับคลิกอีกครั้งครับมันจะให้ดูก่อนว่าไอ้ภาพไอ้รหัสนั้นคือภาพตัวไหนบางครั้งเราไม่ได้จำรหัสเราจำแค่ตัวภาพป้าลองเลื่อนเมาส์ลงมาดูกดตรงนี้นะฮะลองเลื่อนปึ๊บลองเลื่อนลงมาลองเลื่อนมาอีกครับมีตระกูลอะไรบ้างลองเลื่อนอีกครับมันเร็วกระติ๋วหลิวใช่ครับแต่ว่ามันจะให้เห็นภาพไงแต่ไอ้เมื่อกี้ไม่เห็นภาพมีแต่รหัสเฉยๆแต่ถ้าเราต้องการทราบรหัสเราก็เลื่อนลงมาจะเริ่มมีพวกลายกระเบื้องลายอิฐกอลายต่างๆอยู่ในนี้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือไกด์ไลน์ปีต่อไปก่อนนะฮะกด escape ครับ escape ปึ๊บโอเคอันนี้คือการเปลี่ยนพาร์ทเทิร์นนะครับ
ตัวที่สองเปลี่ยนสีเลยมาคลิกตัวนี้นะครับเปลี่ยนสี hash color ครับปึ่งเลือกสีครับเราจะเอาสีไหนส่วนเอาสีเขียวสีเขียวสีเขียวคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บสีก็จะเป็นสีเขียวนะฮะขนาดบอกให้ขนาดมันถี่ไปผมต้องการอันนี้องศาไม่ต้องสนใจมันครับเดี๋ยวค่อยปรับสเกลก่อนขอ2คลิกก่อนนะครับคลิกซ้ายก่อนป้อน2นะฮะลบอันหนึ่งออกไป2โอเคขนาดก็จะใหญ่ขึ้นนะกด enter ครับกด enter เลยกดเสร็จปุ๊บเห็นไหมฮะสีเปลี่ยนขนาดใหญ่ขึ้นถ้าเปลี่ยนพาร์ทเทิร์นใหม่รูปแบบรูปทรงก็จะเปลี่ยนให้เลยเปลี่ยนได้เลยถูกต้องครับเปลี่ยนได้เลยคือดับเบิลคลิกง่ายไปตรงไหนนะเมื่อกี้นี้ดับเบิลคลิกครับดับสเต็ปตรงเห็นไหมฮะถ้าสเต็ปตรงฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเลยปึ๊บเสร็จปุ๊บป้าต้องลองมาทำตรงนี้คือไล่เปลี่ยนตั้งแต่พาร์ทเทิร์นเนี่ยฮะตั้งแต่พาร์ทเทิร์นรูปทรงพวกอะไรต่างๆเราไล่เปลี่ยนตั้งแต่ตรงนี้ก่อนไล่เปลี่ยนออกมาสเกลมันใหญ่ไปแล้วก็ลดลงมาถ้ามันเล็กไปต้องการเพิ่มก็ขยายใส่ตัวเลขเข้าไปปุ๊บมันจะขยายใหญ่ขึ้นองศาถ้าต้องการให้มันพลิกอีกด้านหนึ่งป้าลองใส่90ครับคลิกครับป้อน90แม่ป้าต้องลบอันเก่า90 enter ครับมันจะพลิกอีกด้านนึงเห็นไหมฮะจากตอนแรกมันอยู่ด้านนี้มันจะพลิกอีกด้านนี้ตอนแรกมันอยู่ด้านนี้มันก็พลิกนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนเบสิกง่ายๆของการแก้ไขแฮชนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จบบทที่4นะครับจบบทที่4นะครับยังถือว่าอยู่ในมาตรฐานนะครับป้ามาตรฐานก็คือเขาจะโฟกัสลักษณะการเรียนการสอนเนี่ยของแต่ละอย่างวันแรกเนี่ยบท1บท2วันที่3วันที่2ต้องเป็นบท3แล้วเพราะบท3บท4บท8เนี่ยบท3บท4บท8เป็นหัวข้อหลักๆของการเขียนแบบจะต้องจบภายในบทนั้นคือบทนี้จะไม่เร่งจะไม่เร่งให้จบไวนะครับเพราะว่าบท3บท4บท8เนี่ยคือหลักการไม่ว่าจะอยู่ในเครื่องวิดีโอหรือเครื่อง Mac หลักการเดียวกันคือคนใช้อย่างผมเนี่ยถ้าหลักการมันได้ถ้าผมไม่เข้าใจหลักการผมไปใช้เครื่อง Mac ป้าไม่ได้นะเพราะว่าหน้าต่างมันไม่เหมือนกันฟังก์ชันบางตัวมันก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะดังนั้นเราต้องเข้าใจหลักการ3 4 8คือหลักการของแคปต้องฝึกหลักการนี้ให้ได้นะครับเพราะมันไม่มีเปลี่ยนอยู่แล้วอันนี้เรากำลัง4อยู่นะอยู่บท4นะครับอยู่บท4คราวหน้าก็จะเป็นบท5บท6บท7เพราะบท5บท6บท7เนี่ยบท5เนี่ยมันเป็นพวกฟังก์ชันที่ไม่ได้เน้นแต่ให้รู้ไว้ไปจนถึงบท5บท6บท5บท6บท5บท6บท7เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ไม่ได้เน้นแต่ให้รู้ไว้แต่บท7เนี่ยมันมีแค่น้อยข้อมีอยู่ประมาณแค่4ข้อแต่บท7เนี่ยต้องติดตั้งฟอนต์แคปนะครับเพื่อป้าจะทำแบบฝึกหัดได้ถ้าไม่ติดตั้งฟอนต์แคปจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมให้ดูเลยเดี๋ยวคราวหน้าจะได้ไม่งงนะครับป้าลองไปปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับdon't save ครับโอเคเปิด Open ครับไปที่ Open File Open ครับไปเปิดตัวอย่างชิ้นงานมาที่บทที่ไปที่ Document ฮะครับผมไปที่แผ่น1แล้วไปคลิกที่แผ่น1นะฮะกด Open อันนี้ก็ได้ง่ายกว่าไปที่แผ่น1ใหม่กด Open ครับไปที่บทที่9ครับเลื่อนมองลงมาแล้วครับปึ๊บหาบท9ครับอันนี้เลื่อนมาอีกครับบท9นี่ครับตรงนี้ฮะครับ 9.2 ครับไฟล์นี้ฮะ พอแล้วครับป้าเข้าไปดูในหน้าป้าดูตัวเลขป้าดูตรงซูมขึ้นมาดูครับซูมขึ้นมาเห็นไหมครับตัวหนังสือเป็นกลายเป็นตัวหนังสือต่างดาวแสดงว่าฟอนต์ในเครื่องเรามันไม่รับเราจะต้องติดตั้งฟอนต์เข้าไปเพื่อให้มันอ่านตัวนี้ได้ต้องแก้ไขฟังก์ชันของฟอนต์เนี่ยเอาไปลงในโปรแกรม Mac แล้วให้มันอ่านไฟล์งานลักษณะนี้เวลาเราเอางานของใครก็ช่างมาเปิดในเครื่องเราจะเป็นอย่างนี้หมดเลยเพราะเครื่องเราไม่มีฟอนต์ซัพพอร์ตให้มันก็เลยอ่านแบบเขาไม่ได้ถ้าแก้ไขแบบเสร็จนะครับตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าติดตั้งฟอนต์เสร็จเนี่ยไฟล์ตัวนี้มันจะต้องถูกอ่านแบบนี้
เขาอ่านไม่ออกมันก็ทำเป็นเครื่องหมายคำถามไป เขาเรียกว่าเป็นภาษาต่างดาวนะครับเนี่ยมันต้องอ่านได้แบบนี้เห็นไหมครับมันต้องอ่านห้องครัวเนี่ยเวลาขยายเข้าไปมันต้องอ่านได้เตรียมอาหารห้องอาหารเนี่ยต้องอ่านแบบนี้เลยแต่ของป้าปุ๊บอ่านไม่ออกมันก็เลอเลยหลายคนเป็นช่างใหม่ๆเสียตังค์เยอะแยะมากมายก็เพราะว่าอ่านฟังก์ชันนี้ไม่ออกนะครับพวกนี้ยังไม่ได้เรียนครับตัวนี้จะอยู่ในบทที่ 9 กลุ่มคำสั่งเกี่ยวกับการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับแต่ในส่วนของโมเดลเนี่ยอันนี้คือให้ดูว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาฝึกการใส่ฟอนต์ผมใช้เครื่องนี้ตอนแรกผมก็งงผมถึงบอกว่าถ้าผมไม่มาทำเตรียมการสอนก่อนผมก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเพราะบางทีเปิดมาเฮ้ยทำไมมันไม่คล้ายกันเพราะฟังก์ชันของการติดตั้งตัวนี้กับตัวนี้คนละอย่างเลยผมเข้าไปเช็คดูประวัติของการติดตั้งเครื่อง Mac เนี่ยมีบอกรูปแบบไว้นะครับแค่บางจุดนั่นเองมันไม่มีตำราที่เป็นมาตรฐานเพราะเครื่อง Mac มีคนใช้น้อยมากแต่ตัวนี้ของผมมีหนังสือผมสอนผมหลับตาสอนยังได้เลยตัวเนี้ยเพราะผมรู้แต่เครื่อง Mac เนี่ยถ้าไม่ได้มาศึกษาก่อนไม่มีทางนะครับประมาณนี้เดี๋ยวคราวหน้านะครับทำไมของพี่น้องไม่มีกระดาษขาวอ๋อผมเปลี่ยนให้เฉยๆแบบนี้ครับผมเปลี่ยนเฉยๆอันนี้เป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกันนั่นแหละพอดีผมเปลี่ยนหน้าต่างนี้ออกมาคือมันมีหลายหน้าต่างของป้าก็นี่เหมือนกันถ้าของป้าเนี่ยของป้าถ้าป้าอยากจะเข้าไปดูในส่วนของโมเดลตัวนี้นะครับชื่อมันก็คืออยู่ตรงนี้ตึงนะครับนี่ฟังก์ชันมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะฟังก์ชันมันจะสลับกันอยู่อ่านไม่ออกสักตัวของป้าอ่านไม่ออกสักตัวอ่านแปลนอ่านอะไรไม่ออกดังนั้นก็จะต้องมาดูวิธีการติดตั้งฟอนต์นะครับประมาณนั้นโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะดูกันสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมขอปิดอันนี้ก่อนครับหรือจะทำอะไรต่อใช่ไหมฮะใช่ครับผมปิดวิดีโอไว้ก่อนเดี๋ยวจะบันทึกวิดีโอ